วกคุณรู้ไหมทำไมสารวัตรวิสาถึงต้องตายหมวดปิงคุณอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นทำไมถึงช่วยสารวัตรวิสาไม่ได้หมวดต้องกัดไม่ปล่อยนะคดีเนี้ยผมรู้แล้วครับว่าคนร้ายตัวจริงเนี่ยคือใครตอนนี้ผมกำลังตามหาของที่ถูกขโมยไปอยู่ครับถ้าเราเจอของกลางเมื่อไหร่เนี่ยเราจะไขปริศนาคดีนี้ได้อย่างแน่นอนครับเราต้องเอามันมารับโทษให้ได้นะครับผู้กอง